สวัสดีนักเรียนชั้นม .2 นะวันนี้พบกับครูอีกครั้งนะครับในวิชาคอมพิวเตอร์นะครับก็วันนี้จำครูได้ไหมครูชื่ออะไรจำได้แล้วนะคราวที่แล้วเราเจอกันครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็คราวแล้วครูก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาที่จะเรียนในเทอมนี้นะครับทั้งหมดนะแล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราเริ่มเรียนนะก็วันนี้ดูเหมือนเพื่อนมากันครบหรือยังเหมือนจะยังไม่ครบนะครูเช็คชื่อดีกว่านะโอเคเลขที่หนึ่งมาไหมโอเคมาเลขที่สองมาเลขที่สามเลขที่สี่ห้าหกเจ็ดนับเจ็ดไปไหนเข้าห้องน้ำโอเคเลขที่แปดเลขที่เก้าเลขที่สิบโอเคเข้าห้องน้ำหนึ่งคนนะโอเคจะร้องเพื่อนกันไหมโอเคมาพอดีแล้วเราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง Adobe Photoshop นะครับก่อนจะเรียนเราเอาความรู้แจกเพื่อนโอเคแจกนะแจกเร็วๆแจกเร็วโอเคครบหรือยังครับครบแล้วโอเคนะมาเริ่มเรียนกันเลยโปรแกรม Adobe Photoshop ทุกคนใครที่ว่าเคยเห็นเคยได้ยินเคยทำอย่างนี้บ้างไหมมีไหมยังพอมีโอเคก่อนที่เราจะมาพูดว่าโปรแกรมนี้มันคืออะไรนะเดี๋ยวเอาให้ดูหน้าตาโปรแกรมก่อนใครเขียนสัญลักษณ์นี้บ้างนี่แหละคือตัวไอคอนหรือว่าตัวสัญลักษณ์นะครับของโปรแกรม Adobe Photoshop CS6 นั่นเองนะครับใครที่พบเห็นโปรแกรมนี้ก็นั่นแหละนี่คือโปรแกรม Photoshop นะครับโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับโปรแกรม Adobe Photoshop ก็เป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการออกแบบในการทำกราฟิกนะครับการนำไปใช้กับงานในด้านต่างๆได้นะครับเช่นงานกราฟิกที่เกี่ยวข้องกับสื่อสิ่งพิมพ์นะครับสื่อสิ่งพิมพ์ว่าเช่นอะไรนิตยสารแมกกาซีนอะไรพวกนี้นะครับทุกคนก็จะเคยเห็นเนาะใช่ไหมแมกกาซีนสำหรับเด็กการ์ตูนนิตยสารดารานะครับก็จะเป็นการใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับในการทำนะแล้วก็งานกราฟิกบนเว็บไซต์ให้ที่เห็นรูปการ์ตูนรูปกราฟิกอะไรต่างๆในเว็บไซต์ก็นี่แหละครับเป็นผลงานจากการใช้โปรแกรม Photoshop นะแล้วก็ครับก็เป็นโปรแกรมที่มีความนิยมสูงนะในการทำที่ผู้คนทั่วโลกนิยมใช้กันมากนะก็เข้าใจง่ายก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบกราฟิกต่างๆนะแล้วก็ใช้ในงานได้หลากหลายงานนะครับจดทันไหมต่อไปการเข้าสู่โปรแกรมโอเคต่อไปการเข้าสู่โปรแกรมนะการเข้าสู่โปรแกรมเราก็จะเริ่มจากทำอะไรก่อนใช่แล้วการเข้าที่ปุ่ม start นะครับแล้วก็อะไรเอาโปรแกรมปุ๊บแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์Adobe Master Collection นะที่เราลงไว้เป็นตัวรวมของ Adobe ทั้งหมดนะครับแล้วก็เข้าไปเลือกที่ Adobe Photoshop นะครับก็จะมีรูปประกอบแบบนี้นี่นะวิธีเข้านะนี่แล้วก็เลือกตรงไหนก่อนสตาร์ทก่อนแล้วก็เอาโปรแกรมปุ๊บแล้วก็เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ของโปรแกรมนะแล้วก็เข้าที่โปรแกรมหรือว่า
ใครจะเข้าที่มันจะมีอยู่ในหน้าจอได้เลยนะครับต่อไปเราก็จะเข้าสู่โปรแกรมกันเลยนะครับว่าในโปรแกรมนั้นมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็เข้าดูในโปรแกรมกันเลยโอเคนะครับก็ตอนนี้เราก็เข้าสู่โปรแกรมแล้วนะนี่ก็เป็นหน้าตาของโปรแกรม Adobe Photoshop นั่นเองนะก็ในหน้าจอนี้เราก็จะเห็นใช่ไหมว่ามีตัวปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเป็นแถบอะไรบ้างก็ไม่รู้นะก็ในหน้าจอนี้นะก็จะประกอบไปด้วยเมนูบาร์ Option Bar Toolbar Palette ต่างๆนะที่ใช้ในการทำงานแต่องค์ประกอบมันก็จะมีความแตกต่างกันนะก็จะอธิบายรายละเอียดต่อไปโอเคนะอันแรกเราก็จะมาดูเมนูบาร์ก่อนเมนูบาร์ไหนเมนูบาร์ก็คืออันนี้นั่นเองเห็นไหมนี่กรอบสีแดงอาจจะไม่ตรงเลยนะเว้ยโยกตรงนี้ตรงนี้คือตัวเมนูบาร์นั่นเองนะเมาส์ปิดได้โอเคเมนูบาร์คืออะไรเมนูบาร์ก็คือแถบคำสั่งหลักนะครับต่างๆของโปรแกรมโดยเราสามารถเรียกใช้คำสั่งแล้วก็ในหาคำสั่งในนี้ได้โดยวิธีการใช้ก็คือการคลิกขึ้นมาก็จะมีคำสั่งย่อยออกมาแบบนี้นะครับคำสั่งย่อยต่างๆออกมาแต่อันก็จะไม่เหมือนกันนะต้องใช้ในการทำงานที่แตกต่างกันนะแนวสั่งเมนูบาร์ที่สำคัญเลยนะผมก็จะบอกที่สำคัญนะครับอันแรกไฟล์ตัวไฟล์อันแรกนี้ก็จะเป็นตัวรวบรวมคำสั่งที่ใช้ในการจัดไฟล์รูปภาพนะแล้วก็ที่แบบว่าเอามาใช้ในการสร้างไฟล์ใหม่ในการเปิดไฟล์ปิดไฟล์การบันทึกการนำเข้าไฟล์ออกไฟล์นะแล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับไฟล์ทั้งหมดนะก็จะเป็นอยู่ในแถวคำสั่งนี้นะต่อไปตัว edit นี่ตัวนี้นะนี่ตัว edit นะก็จะเป็นการรวบรวมคำสั่งที่ใช้ในการแก้ไขรูปภาพนะแล้วก็การปรับแต่งการทำงานของโปรแกรมเบื้องต้นเช่นการ copy การวางการยกเลิกคำสั่งต่างๆการแก้ไขเครื่องมือแล้วก็ยังมีด้านอื่นอีกนะต่อไปก็จะเป็น image image ตัวนี้ตัวถัดมานะตัว image ก็จะเป็นส่วนที่รวบรวมคำสั่งที่ใช้ในการปรับแต่งภาพเช่นสีแสงขนาดของภาพแล้วก็ขนาดเอกสารโหมดของสีการหมุนภาพอะไรต่างๆแล้วก็จะทำในคำสั่ง image ตัวนี้นะครับโอเคต่อไป layer ตัวไหน layer ก็คือตัวนี้โอเค layer นะครับ layer ก็จะเป็นการรวมคำสั่งในการจัดการกับ layer นะในการสร้าง layer การแปลง layer การจัดการเกี่ยวกับ layer ในด้านต่างๆนะก็จะอยู่ในหมวดคำสั่งของ layer นี้นะต่อไป type นะก็จะเป็นคำสั่งที่ในการจัดการ panel ต่างๆนะว่าตัวนี้จะใช้เป็นเท่าไหร่ขนาดฟอนต์เล็กหรือใหญ่นะภาษาจะเป็นภาษาแบบที่เขาตั้งให้มาไหมหรือจะเปลี่ยนนะก็อยู่ที่เราเลือกตรงนี้ในใช้ตัวนี้นะครับก็ต่อไปเราจะมาดูอะไรselect นั่นเอง select ตัว select นี่ก็จะเป็นต
ตัวที่รวมคำสั่งเกี่ยวกับการเลือกวัตถุทั้งหมดนะหรือพื้นที่บนรูปภาพ selection นั่นเองเพื่อนำไปใช้ร่วมงานกับคำสั่งอื่นเช่นเลือกเพื่อเปลี่ยนสีลบหรือใช้เอฟเฟกต์ต่างๆกับรูปภาพนะก็จะเป็นอยู่ในหมวดของ select ในนี้นะต่อไปอะไรเอ่ยตัวนี้อ่านว่า filter นะ filter ก็จะเป็นการคำสั่งการเล่นเอฟเฟกต์ของภาพต่างๆนะที่สำหรับรูปภาพแล้วก็วัตถุที่เราจะทำนะก็อยู่ในหมวดคำสั่งของ filter ทั้งหมดโอเคต่อไปตัว view เป็นคำสั่งเกี่ยวกับมุมมองของภาพและวัตถุในลักษณะต่างๆเช่นเราจะย่อภาพขยายภาพให้มันดูง่ายๆอะไรอย่างนี้ก็จะอยู่ในโหมด view ทั้งหมดโอเคนะโอเคต่อไปอะไรเอ่ยต่อไปตัว Windows โหมด Windows นี้ก็จะเป็น2คำสั่งในการเลือกใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆที่จำเป็นในการใช้เอฟเฟกต์นะเพื่อเลือกที่จะให้มันมาอยู่ในหน้าจอของเราอะไรประมาณนี้นะครับโอเคตัวสุดท้าย help me ไม่ใช่ help นะเป็นคำสั่งที่เวลากดเข้าไปแล้วมันจะเป็นคำสั่งแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรมที่จะมีรายละเอียดของโปรแกรมอยู่ในนั้นนะก็จะเป็นคำสั่งช่วยเหลือนะที่เราสามารถซื้อมาดูได้แต่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะก็ใครที่เสียงภาษาอังกฤษก็สามารถอ่านได้นะครับโอเคนี่ทั้งหมดนี่ก็คืออะไรเอ่ยทั้งหมดนี่ก็คือเมนูบาร์นั่นเองนี่ตัวเมนูบาร์นะครับเมนูบาร์ต่อไปเราก็จะมาพูดถึง option bar ตัวไหนเอ่ย option bar ตัวนี้ตัวที่ถัดมาจากตัวเมนูบาร์นี่นะเราจะช่องนี้ทั้งหมดเลยช่องเล็กนี่นะตัวนี้ option bar คืออะไร option bar ก็จะเป็นส่วนที่ใช้ปรับแต่งการทำงานเครื่องมือของเครื่องมือต่างๆนะโดยละเอียดซึ่งใน option bar นี้ก็จะเปลี่ยนไปตามเครื่องมือที่เราเลือกจาก toolbox toolbox คืออะไรเดี๋ยวจะพูดในลำดับต่อไปนะใน toolbox ที่เราเลือกใช้เช่นเครื่องมือที่เราเลือกนั้นอาจจะเป็นเครื่องมือหลักก็คือผู้กันเองบน option ก็จะปรากฏ option ของตัว brush นั่นหรือตัวผู้กันนะที่จะใช้กำหนดขั้นหน้าขั้นลักษณะหัวแปลงโหมดการระบายสีความโปร่งใสของสีการไหลของสีหรือว่าการเลือกสีเป็นต้นนะก็จะเป็นออปชันเกี่ยวกับที่เราเลือกใช้ toolbar หรือว่าเลือกใช้เครื่องมืออะไรก็ตามนะครับที่เราเลือกแล้วมันจะปรากฏขึ้นมาใน option bar นั่นเองโอเคต่อไปนี่ไงถึงแล้วเรามารู้จักกับ toolbar เลยดีกว่า toolbar ตัวไหนเอ่ยตัวนี้ตัวด้านข้างนี้เห็นไหม toolbar ตัวด้านข้างนี้toolbar คือตัวแผงด้านข้างนี้ทั้งหมดนะนี่ตรงนี้toolbar คืออะไร toolbar ตรงนี้ก็จะเป็นการส่วนที่รวบรวมเครื่องมือต่างๆที่จะประกอบไปด้วยเครื่องมือในการใช้วาดตกแต่งการแก้ไขนะเครื่องมือเหล่านี้ก็จะมีจำนวนมากจริงๆดังนั้นจะมีการรวมเครื่องมือที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันไว้ในปุ่มเดียวนะก็จะเหมือนการรวบรวมไม่ให้มันเยอะเกินไปนะโดยจะมีลักษณะรูปสามเหลี่ยมอยู่บริเวณมุมล่างเห็นไหมเห็นสามเหลี่ยมไหมสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยตรงนี้แหละการมันจะมีหลายอันนะในนั้นมีหลายเครื่องมืออยู่ในรูปเดียวนะเราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ครูจะแนะนำคร่าวๆนะเครื่องมืออันแรกตัวนี้นะเครื่องมือตัวแรกก็คือ move นะใช้ในการเลือกพื้นที่บนภาพเป็นรูปสี่เหลี่ยมวงกลมหรือวงรีนะหรือเลือกเป็นแถวคอลัมน์ขนาด1พิกเซลนะครับก็จะเป็นตัว move ที่ไว้ใช้เคลื่อนย้ายรูปภาพอะไรต่างๆต่อไปตัวที่2นี้ก็จะเป็นmarquee นะก็จะใช้สำหรับย้ายพื้นที่ที่เลือกไว้ของภาพก็คือหรือการย้ายภาพในเลเยอร์จากหรือย้ายจากเส้นไกด์ก็คือเราสามารถลากเส้นได้นะตัวนี้มันก็จะมีรูปต่างๆรูปแบบวงรีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมต่างๆนะก็จะเลือกจากเมนูนี้โอเคต่อไปตัวข้างล่างนี่ตัวลาโซใช้เลือกพื้นที่บนภาพขอบแนวกับอิสระเราสามารถเมื่อดึงแล้วเราจะให้มันคือเหมือนดึงภาพออกมาได้นะเหมือนว่าเราขีดภาพนี้ไว้นะก็จะเป็นเครื่องมือที่ไว้ขีดตัดภาพต่อไปตัวต่อไปเหมือนไม้คาทาเล็กๆนี่เมจิกวาดนะเมจิกวาดใช้เลือกพื้นที่ที่ระบายบนภาพนะโดยมันจะเลือกจากสีที่ใกล้เคียงกันนะก็คือมันจะคุมพื้นที่ทั้งหมดที่สีใกล้เคียงกันทำให้เราสามารถเลือกระบายภาพสีนั้นได้หรือว่าเลือกลบได้นะในขอบเขตที่เราไม่ต้องการหรือขอบเขตที่เราต้องการให้มันเป็นสีนั้นสีนี้ตามใจเราโอเคต่อไปครอปก็คือตัวที่ใช้มาตัดภาพเองเหมือนกันเป็นการตัดภาพเราไม่ต้องการส่วนไหนเราก็ตัดไปได้นะโดยใช้ครอปตัวนี้ตัวนี้ต่อไปเราก็จะมาดูเครื่องมือตัวต่อไปกันเลยนะเป็นตัวอะไรเหมือนปากกาไม่ใช่เป็นตัวหยดสีนะหรือว่าไอดรอปเปอร์นะใช้เลือกสีต่างๆจากหน้าต่างบนจอภาพนะถ้าเราอยากได้สีไหนในหน้าต่างนี้เช่นอยากได้สีดำสีนั้นสีนี้เราก็กดมาได้นะมันก็จะไปโชว์ที่สีตรงข้างล่างนั่นเลยโอเคต่อไปเครื่องมือ Healing Brush นะตัวไหนตัวนี้ Healing Brush ตัวนี้นะตัวนี้ Healing Brush ไว้ใช้ตกแต่งรอยตำหนิต่างๆในภาพนะเช่นเราจะลบรอยสิวลบรอยอะไรต่างๆไปหน้าให้หน้าเนียนใสก็จะใช้ตัว Healing Brush ตัวนี้นะในการทำโอเคตัวต่อไปตัวบัชนี่ตัวผู้กันที่เราพูดถึงตอนต้นนะว่าในนี้ใช้ในการระบายสีบนภาพนั่นเองนะก็คือนี่ก็คือตัวบัชนะเอาไว้เป็นผู้กันนะครับต่อไปตัวนี้โคลนสแตมเอาไว้ใช้ทำสำเนาภาพโดยการ copy ภาพจากบริเวณอื่นมาระบายหรือว่าระบายด้วยลวดลายนะก็เป็นเหมือนกันโคลนการ copy จากภาพตรงนั้นเอาไว้ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะต่อไปตัวนี้ history bar นะใช้ระบายภาพด้วยภาพของขั้นตอนเดิมที่ผ่านมาหรือภาพของสถานะเดิมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะนั่นคือ history bar นั่นเองต่อไปอะไรตามแบบความรู้ดูแบบความรู้เลยใช่ eraser นะ eraser ก็ตามตัวมันคือยางลบนั่นเองก็คือใช้ลบภาพบางส่วนที่ไม่ต้องการนะนั่นก็คือ eraser นั่นเองต่อไปตัวนี้ gradient ใช้เติมสีแบบไล่โทนสีหรือความทึบนะแล้วจะจากทึบไปสว่างจากสีแดงไปสีขาวสีแดงสีชมพูอย่างนี้ก็แล้วแต่เรากำหนดสีได้นะโอเคตัวต่อไปตัวหยดน้ำตัวนี้ดูตามเราความรู้เลยนะรูปเบลอนั่นเองใช้สำหรับเบลอภาพนะตามชื่อมันเลยแล้วต่อไปตัว dot นะ dot เอาไหนโอเค
ตัว dodge ตัวนี้ตัว dodge ใช้ระบายเพื่อให้ภาพสว่างขึ้นนะมันเครื่องมือที่เพิ่มความสว่างในภาพในจุดๆนั้นนั่นเองต่อไปปากกาเพนตัวนี้ตัวต่อไปอยู่ข้างล่างตัวถัดๆกำลังมาเลยคือใช้วาดเส้นพาร์ทนะหรือว่าแบ่งส่วนวาดแบ่งส่วนต่างๆโดยใช้ตัวปากกาตัวนี้เลยต่อไปตัวทีอยู่ข้างล่างอะไรเลยตัวทีตัวนี้ใช้พิมพ์ตัวอักษรหรือข้อความลงบนภาพนั่นเองนี่คือตัวเขาเรียกว่า horizontal type นะชื่อภาษาอังกฤษของมันนั่นก็คือเอาไว้สำหรับพิมพ์ข้อความจะพิมพ์ข้อความอะไรบนภาพ Happy Birthday ทำการ์ดอวยพรต่างๆพิมพ์ตัวหนังสือเพื่อใช้ตัวนี้นะในการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับต่อไปตัว path selection ตัวข้างล่างถัดมา path selection ใช้เลือกปรับแต่งรูปทรงของเส้นพาสที่ใช้ปากกาเพ่นตัวเมื่อกี้ว่าโอเคตัวต่อไปตัวนี้rectangle ใช้วาดรูปทรงในขาคณิตหรือรูปทรงสำเร็จรูปต่างๆนะเช่นตรงนี้ก็จะมีอยู่หลายรูปแบบก็จะมีวงมีสี่เหลี่ยมของมีวงรีมีหกเหลี่ยมมีเส้นตรงแล้วก็รูปแบบอิสระนะครับจะมีรูปแบบต่างๆมากมายให้เราเลือกนะตัวต่อไปเป็นรูปมือใช่ไหมเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า hand นั่นเองใช้เลือกดูส่วนต่างๆของภาพเช่นเราขยายภาพมันใหญ่แล้วก็เราเลื่อนดูได้ยากเราก็ใช้ hand ตัวนี้แหละในการเกาะแล้วก็เลื่อนดูไปในส่วนต่างๆของภาพนะครับต่อไปเครื่องมือต่อไปซูมก็ตามชื่อมันเลยใช้ย่อหรือขยายมุมมองของภาพนั่นเองโอเคต่อไปมันเห็นเป็นสีหน่อยใช่ไหมใช่แล้วตัวนี้ก็คือชื่อว่า set foreground color set background color นั่นเองก็คือใช้สำหรับกำหนดสี foreground background นะครับก็คือ foreground ก็คือภาพพื้นหน้าแล้วก็ background คือภาพพื้นหลังใช่ครับโอเคตัวต่อไปตัวสุดท้ายเป็นตัวแสดงหน้ากระดาษแบบ full screen นั่นเองก็คือทำให้เราฉายภาพกระดาษที่อยู่ในไฟล์งานที่อยู่ในนี้ให้มันเป็นแบบ full screen ก็คือเต็มจอนั่นเองนะครับทูบาร์ก็จบแล้วต่อไปเครื่องมือไม่ใช่เครื่องมือส่วนในหน้าจอส่วนสุดท้ายเขาเรียกว่าอะไรเลยเรียกว่าพาร์เนลนะตัวไหนเลยตัวนี้นะตัวใหญ่เห็นไหมตัวนี้นี่ทั้งหมดเลยไปถึงข้างล่างเลยนะใช่ตอนนี้ก็คือพาร์เนลนะเป็นวินโดว์ย่อยๆที่ใช้เลือกรายละเอียดต่างๆหรือควบคุมความสั่งการงานต่างๆของโปรแกรม Photoshop ที่มีพาร์เนลอยู่ในจำนวนมากเช่นพาร์เนลสีพาร์เนลเลเยอร์การใช้สำหรับจัดการเลเยอร์ต่างๆนะก็การแสดงค่าสีตรงตำแหน่งที่เมาส์ชี้การรวมขนาดตำแหน่งอะไรพื้นที่เราเลือกไว้นั่นก็คือเป็นการแสดงข้อมูลโดยละเอียดนะก็คือจะแสดงตรงส่วนของพาร์เนลนี่แหละโอเคทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบต่างๆของหน้าจอที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็นว่าหน้าตานี้ก็จะมีเครื่องมือทั้งหมดประมาณนี้นะครับโอเคนักเรียนก็ได้เรียนไปทั้งหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆในหน้าต่างของโปรแกรม Photoshop นะที่เราได้เห็นกันไปเมื่อกี้นี้นะวันนี้เราได้เรียนอะไรบ้างหนึ่งคืออะไรโปรแกรม Photoshop คืออะไรใช่แล้ว2วิธีอะไรเลยวิธีการเข้าใช่ไหมใช่ถูกต้องนะครับแล้วก็3ก็คือหน้าจอของโปรแกรม Photoshop นะมีอะไรบ้างในหน้าจอนั้นนะครับก็ให้นักเรียนไปทบทวนความรู้มาแล้วในการเรียนการสอนข้าวต่อไปเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการสร้างรูปการสร้างภาพใหม่ในการลงสีการทำอะไรต่างๆนะครับเราได้เรียนรู้ได้มากกว่านี้โอเคก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ